วัสดีครับพ่อเล่ครับวันนี้นะครับรายการทิกเกอร์โชว์จะพามาชมการแข่งขันสนุกของพวกเรานะครับนั่นคือการเอารถอีแตนกับรถบิ๊กฟู้ดมาแข่งกันขนของนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะต้องทำการเลือกรถนะครับว่าใครจะได้รถคันไหนอ่ะทิกเกอร์เลือกรถยังไงเป่ายิงฉุบครับไปยิงฉุบมายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบไลออนเลือกก่อนเอาบิ๊กฟู้ดทิกเกอร์เอาอีแตนแน่นอนอีแตนต้องเป็นของทิกเกอร์ครับและนี่ก็คือชมหน้าทีมงานของเรานะครับเดี๋ยวดูจากน้ำหนักแล้วน่าจะต้องเป็นลีโอกับสมโชคแล้วล่ะที่จะได้เป็นพลยกนะครับส่วนวานะครับวาจะเป็นกรรมกรไม่ใช่กรรมการไม่มีใครตบมุกเลยเล่นเองชมเองเดี๋ยวให้ลีโอกับสมโชคนะครับเป่าวิงฉุบกันแล้วก็เลือกนะครับว่าจะยกให้ใครโอเคติดอ่างไปแล้วมาเป่าวิงฉุบเลยลีโอเลือกไลออนครับสมโชคก็จะได้อยู่กับทิกเกอร์ครับวาเป็นกรรมการนี่ต้องคอยเก็บของด้วยเปล่ากรรมการต้องรับหน้าที่เก็บของให้ด้วยหลังจากที่ทำการวางแผนกันไปแล้วนะครับไปแล้วทั้งพี่เลี้ยงนะครับพลยกแล้วก็พลขับทิกเกอร์ออกตัวมาก่อนแล้วทิกเกอร์ออกตัวดีครับมาแล้วนำมาก่อนเลยดูท่าไลออนน่าจะมีปัญหาแล้วครับรถได้แล้วครับไลออนมาแล้วออกตัวช้ากว่าทิกเกอร์มีล้อระหว่างทางด้วยครับในมีกล้องอีกตัวนึงครับมาแล้วไลออนตามอยู่นะครับไลออนตามอยู่ไปเลยพร้อมกันด้วยไลออนตีโค้งไกลนะครับออกตัวมาดีตอนนี้สูสีแล้วครับสูสีกรรมการเช็คอย่างใกล้ชิดครับกรรมการมีขยมทิกเกอร์มีขยมครับตอนนี้ไลออนนำมาเล็กน้อยแล้วครับไลออนตามทิกเกอร์ตามมาบิ๊กฟุตหนีครับบิ๊กฟุตหนีอีแตนจี้ครับไลออนลงรถก่อนแล้วเทเอาทิกเกอร์ได้ก่อนครับเอาใส่ความแข็งแรงกว่าครับแล้วพร้อมกันครับโอเคดีแล้วครับพี่เลี้ยงเชียร์อย่างเดียวครับพี่เลี้ยงใครจะเป็นแชมป์ครับใครเป็นแชมป์เร็วเลยเยี่ยมมากไปหลังมาโค้งทิกเกอร์ออกตัวมาแล้วไลออนจะเสียเวลาตอนโค้งไกลไปหน่อยนะครับไลออนตีโค้งไกลทิกเกอร์ตรงมาแล้วไปแล้วทิกเกอร์มาแล้วครับทิกเกอร์มาแล้วไปแล้วทิกเกอร์ตกหลุมตอนนี้ไลออนแซงไปแล้วครับไลออนลงแล้วนะครับไลออนลงแล้วโอ้ยรถมีปัญหาทิกเกอร์ทิ้งแล้วทิกเกอร์กลับรถก่อนเลยครับเร็วไลออนเร็วทิกเกอร์เร็วมาเลยเร็วอ้อนมาแล้วไลออนจี้มาแล้วครับการแข่งขันตอนนี้ยังสูสีอยู่นะครับยังตัดสินอะไรไม่ได้เร็วไลออนจี้ไปแล้วครับโอ้โหรถเป่าไลออนวิ่งฉิวเลยครับตอนนี้สูสีครับสูสีเอาแล้วพี่เลี้ยงสั่งแล้วครับเลยยอดไปเลยเร็วทิกเกอร์ปิดเร็วทิกเกอร์ออกตัวก่อนได้ครับมาแล้วทางตรงครับในช่วงทางตรงครับไลออนมาดี
ไลออนมาดีกว่าครับไลออนถึงกองก่อนนะครับไลออนถึงก่อนไลออนลงรถก่อนแล้วครับลงแล้วดึงโอ้ยดึงทิกเกอร์ลงครับทิกเกอร์ลงเอาแล้วเร็วออกตัวพร้อมกันครับดีออกตัวดีครับเร็วไลออนจะเสียเปรียบตรงที่โค้งกว้างไปหน่อยนะครับเร็วโอ้โหไลออนเสียเปรียบแล้วตอนสุดท้ายไลออนเร็วของไลออนจะเสียเปรียบตรงที่ช่วงโค้งนะครับตีโค้งกว้างไปหน่อยเอาตกหลุมด้วยเร็วไลออนเร็วอย่าเสียเวลา อีกก้อนเดียว เร็วโชคเต็มยกเลยโชคเต็มยกเลยยกติ๊กเกอร์สั่งเอาไปเร็วติ๊กเกอร์ช้าไม่ได้เร็ว มาแล้วโอ้ยทิกเกอร์ออกตัวมาแล้วครับทิกเกอร์ออกตัวมาแล้วลีโอขึ้นส่งเรียบร้อยครับมาแล้วไม้สุดท้ายครับไม้สุดท้ายจะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าครับช่วงนี้ทางตรงแล้วเข้าสู่ทางตรงแล้วครับเข้าสู่ทางตรงแล้วทิกเกอร์ไปนิ่มๆนะครับตอนนี้ไปแล้วไลออนยังจี้มาครับไลออนยังจี้มาเอ้ยทิกเกอร์ให้ถึงกองทิกเกอร์ให้ถึงกองดันโอ้ย กลับมาเร็ว ทิกเกอร์เทเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเร็วกลับไปหาพี่เลี้ยงเร็วไว้หน่อยไลออนจะเสียเปรียบนะครับเป็นผู้หญิงยกยากหน่อยทันแล้วเริ่มทันแล้วครับกองฟางไปแล้วเอาชนกองฟางโค้งมันกว้างไม่ได้ครับทิกเกอร์ไปแล้ว แล้วทันเปล่าเย้ ตามมาด้วยไลออนครับตามกันมาติดเลย หลังจากจบการแข่งขันนะครับจะให้กรรมการนะครับประกาศหน่อยใครชนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ ทีมพิกเกอร์ครับ ทิกเกอร์เย้ก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ก่อนเกมวันนี้สนุกไหม สนุกครับ แล้วถ้า FC ที่ดูอยู่นะครับสนุกด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับชาวทิกเกอร์โชว์ด้วยนะแล้วถ้าไม่อยากพลาดนะครับคลิปสนุกจากพวกเรานะครับอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับและที่สำคัญต้องกดปุ่มอะไรด้วยกดปุ่มกระดิ่งกรุ้งกริ้งด้วยนะครับคลิปนี้ทิกเกอร์โชว์นะครับต้องขอตัวลาไปแล้วคลิปหน้ากลับมาพบกับพวกเราใหม่ลาไปแล้วบ๊ายบาย พิกเกอร์โชว์